เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องที่คุณกิตประสบมาในช่วงที่ยังเป็นเด็กตอนอายุประมาณ 12-13 ปีซึ่งคุณกิตกำลังจะขึ้นชั้นมัธยมต้นโดยปกติแล้วพ่อและแม่ของคุณกิตจะต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดกันอยู่บ่อยครั้งและเป็นงานที่เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมขององค์กรภาครัฐจึงจำเป็นจะต้องตะลอนไปหลายจังหวัดที่มีการจัดงานคุณกิตในวัยเด็กก็มักจะได้อยู่บ้านคนเดียวเสมอเพราะมีเรียนเลยไม่ได้ตามพ่อกับแม่ไปไหนและจะมีแม่บ้านที่คอยดูแลอยู่ด้วยคนหนึ่งแต่ช่วงที่กำลังขึ้นชั้นมัธยมต้นนั้นเป็นช่วงปิดเทอมพอดีพ่อของคุณกิตจึงได้ชวนให้ไปต่างจังหวัดด้วยกันตอนที่มีงานเข้ามาและถือเป็นการไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวอีกด้วยบ้านที่คุณกิตและครอบครัวต้องไปพักนั้นอยู่ที่จังหวัดอยุธยาและเป็นบ้านไม้2 ชั้นคุณกิตกับพ่อและแม่จะต้องอยู่ที่นั่นด้วยกันเป็นระยะเวลาประมาณ1 อาทิตย์เต็มซึ่งบ้านหลังนี้ถ้ามองจากภายนอกก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรแต่ก็เป็นบ้านที่ปลูกมานานหลาย10 ปีแล้วข้างในดูผ่านการใช้งานมามากหน่อยแต่ก็มีราคาถูกแถมสิ่งของอำนวยความสะดวกข้างในก็มีครบทุกอย่างครอบครัวของคุณกิตเลยเอามาแค่ของใช้ชั่วคราวที่พอใช้ในเวลา1 อาทิตย์เท่านั้นภายในบ้านมีห้องนอน1 ห้องและมีเตียงกว้างขวางพอให้นอนกันได้ทั้งพ่อแม่ลูกแต่สิ่งที่ดูจะผิดปกติคือภายในบ้านหลังนั้นค่อนข้างจะมีห้องยิบย่อยเยอะกว่าบ้านปกติที่ควรจะมีแต่คุณกิตก็ไม่ได้เอะใจอะไรนักตอนนั้นกลับรู้สึกตื่นเต้นมากกว่ากับการที่จะต้องออกมานอนนอกบ้านนานๆเป็นครั้งแรกแบบนี้คุณกิตเล่าว่าเขากลัวผีมาตั้งแต่ยังเด็กแต่ก็มักจะชอบดูหนังผีหรือฟังเรื่องผีสุดท้ายก็เก็บเอามาคิดจนหลอนนอนไม่หลับอยู่คนเดียวแถมยังชอบจินตนาการถึงเรื่องน่ากลัวอยู่ตลอดและถ้าถามว่าเคยเห็นผีกับตัวเองหรือเปล่าคุณกิตก็บอกว่าไม่เคยเจอผีมาก่อนจนกระทั่งวันที่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านที่อยุธยาหลังนั้นความเก่ากับกลิ่นแปลกๆของบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกกลัวมากเท่าไหร่เพราะมากับพ่อและแม่คืนแรกที่นอนด้วยกันในห้องนอนทุกอย่างก็เป็นปกติไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยจนกระทั่งตอนเช้าเมื่อคุณกิตตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอใครแล้วพ่อกับแม่ทิ้งข้อความเอาไว้ว่าต้องออกไปดูงานแต่เช้าถ้าตื่นแล้วก็ให้คุณกิตลงมากินข้าวที่ทำเอาไว้ด้วยตอนที่คุณกิตกำลังเดินออกมาจากห้องนอนก็ได้ยินเสียงประตูที่เชื่อมกันตรงบันไดระหว่างชั้น1กับชั้น2เสียงประตูเปิดก็ทำให้คุณกิตร้องทักเพราะนึกว่าเป็นพ่อหรือแม่แต่กลายเป็นว่าไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมาทันใดนั้นคุณกิตก็เห็นเงาสีดำสนิทพุ่งตัววิ่งผ่านเข้าไปในห้องน้ำเงานั้นไม่ได้อยู่ห่างจากคุณกิตมากนักและมันก็หายไปอย่างรวดเร็วคุณกิตรู้สึกขาแข็งอย่างบอกไม่ถูกมันก้าวไม่ออกจนได้ยินเสียงแม่เรียกดังมาจากชั้นล่างจึงรีบวิ่งลงไปที่ชั้นล่างแบบไม่ต้องคิดทันทีแม่แวะกลับเข้ามาดูคุณกิตเพราะเป็นห่วงลูกที่ต้องอยู่คนเดียวคุณกิตที่กำลังหน้าเสียวิ่งหน้าตาตื่นมาหาแม่จนแม่ถามว่าเป็นอะไรเขาก็บอกแค่ว่าเห็นอะไรวิ่งผ่านหน้าไปแม่ก็ได้แค่พูดปลอบใจเท่านั้นว่าคงจะคิดอะไรไปเองเพราะอยู่แปลกที่ก็เป็นได้คุณกิตเลยรีบกินข้าวเช้าและออกจากบ้านไปดูงานด้วยกันกับแม่พอมาถึงที่หน้างานแล้วได้ดูนั่นดูนี่ก็ทำให้ลืมสิ่งที่เพิ่งได้เจอไปพ่อกับแม่ของคุณกิตมาจัดงานที่จังหวัดอยุธยาเลยมีพวกซุ้มปลาโป่งซุ้มตกปลาอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดแต่เพราะคุณกิตนอนเร็วจนติดเป็นนิสัยพอเวลาล่วงเลยมาถึงช่วง 2-3 ทุ่มก็เริ่มจะง่วงนอนแล้วไม่ทันไรก็อยากจะกลับไปนอนแม่เลยพาคุณกิตกลับมาส่งที่บ้านแล้วรอให้เขาหลับเสียก่อนค่อยกลับไปทำงานต่อพอกลับมาถึงก็อาบน้ำอาบท่าแล้วเข้านอนจนเผลอหลับไปไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่คุณกิตสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ก็พบว่าแม่ไม่อยู่แล้วเขาบอกว่าในตอนนั้นไม่อยากลุกไปไหนเลยและพยายามจะหลับต่อแต่ก็หลับไม่ลงเพราะคิดว่าตัวเองได้ยินเสียงดังแกรกๆเหมือนมีคนเอาเล็บมาข่วนอยู่ที่หน้าประตูเลยรีบดึงผ้าห่มขึ้นคลุมโปงอยู่คนเดียวในห้องแต่เสียงนั้นก็ยังคงดังไม่ยอมหยุดเจ็บเหลือเกินเสียงของผู้ชายแก่ๆดังวนซ้ำๆอยู่แบบนั้นทีแรกเขานึกว่าหูฝาดจนโผล่หน้าออกมาจากผ้าห่มเลยได้รู้ว่าพอเสียงเล็บข่วนประตูดัง 2-3 ครั้งเสียงพูดที่บอกว่าเจ็บก็จะดังตามมาทันทีเหมือนมีใครพยายามขอความช่วยเหลืออยู่แต่คุณกิตก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณกิตไม่เคยเจอผีเลยสักครั้งในชีวิตแต่ครั้งนี้เขากลับรู้สึกได้ทันทีว่านี่คือผีแน่ๆเพราะอะไรหลายๆอย่างมันทำให้คุณกิตกลัวจนไม่กล้าขยับไปไหนแถมยังออกจากห้องไม่ได้อีกด้วยเขาเอาหมอนปิดหน้าแล้วพยายามสวดนะโมตัสสะเพราะย่าได้เคยสอนเอาไว้ตั้งแต่ยังเด็กว่าถ้าเจอเรื่องน่ากลัวอะไรให้สวดมนต์บทนี้แล้วมันจะหายไปคุณกิตจำไม่ได้ว่าตัวเองหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ก็กลัวจนร้องไห้และสวดมนต์ไปด้วยแล้วคงจะเหนื่อยจนพลอยหลับไปแบบไม่รู้ตัวจนเช้าอีกวันที่ถูกแม่ปลุกก็เลยคิดว่าเมื่อคืนนี้คงฝันไปเองซึ่งวันนี้คุณกิตก็ได้ข่าวร้ายว่าตัวเองจะต้องอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปอีก 2-3 วันเพราะพ่อกับแม่ต้องเตรียมจัดงานใหญ่และต้องมีการเข้าพบผู้ใหญ่เพื่อรายงานให้ทราบเลยกลายเป็นพ่อกับแม่พาเขาไปด้วยไม่ได้ให้รออยู่ที่บ้านจะดีกว่าคุณกิตเองก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมอยู่บ้านซึ่งชั้นล่างก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเขาเลยลงมานั่งเปิดทีวีดูอยู่บนโซฟาแทนเพื่อฆ่าเวลาจนกว่าแม่จะกลับมาบ้านในขณะที่คุณกิตนั่งดูการ์ตูนที่ฉายอยู่ทางทีวีไปได้สักพักก็พลอยหลับไปอีกตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆพอดีคุณกิตก็สลึมสลือตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนพูดอะไรสักอย่างมาเล่นกันเร็วตื่นมาเล่นกันเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมีคนมาเขย่าแขนพอลืมตาขึ้นถึงได้เห็นว่าเป็นเด็กผู้ชายอายุน่าจะราวๆ 5-6 ขวบผิวขาวซีดตาข้างซ้ายบวมเป่งเหมือนมันจะระเบิดออกมามีเลือดเกลอะกลังอยู่ตรงเปลือกตาแถมยังมีบางอย่างขยับขยุกขยิกเหมือนกับหนอนส่งกลิ่นเหม็นออกมาคละคลุ้งจนแทบจะอ้วกเขายกมือขึ้นปิดปากรู้สึกกลัวจนขนหัวลุกถึงแม้จะไม่เคยเห็นผีมาก่อนแต่สัญชาตญาณในตอนนั้นก็บอกเขาได้ว่านี่แหละคือผีแน่นอนต้องใช่แน่ๆด้วยความเป็นเด็กคุณกิตจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำแบบไม่ทันได้คิดอะไรและปิดประตูขังตัวเองอยู่ในนั้นหน้ามืดเวียนหัวไปหมดทั้งยังรู้สึกกลัวและได้กลิ่นเหม็นที่โชยมาอย่างรุนแรงนั่นตอนนั้นเลยคิดขึ้นมาได้ว่าที่เห็นผีก่อนจะร้องไห้จนหลับไปนั้นเขาไม่ได้ฝันไปแต่คุณกิตได้เจอผีเข้าจังๆอย่างแน่นอนและบ้านหลังนี้ก็มีผีอยู่จริงคุณกิตเริ่มรู้สึกสับสนไปหมดเพราะเสียงเรียกยังตามมาหลอกหลอนอยู่จนถึงหน้าประตูห้องน้ำเสียงเด็กผู้ชายคนนั้นเคาะประตูแล้วเรียกให้ออกไปหาแถมยังชวนให้ออกไปเล่นข้างนอกด้วยกันก่อนที่เสียงนั้นจะหายไปแล้วแทนที่ด้วยเสียงขอความช่วยเหลือที่เป็นเสียงของยายแก่เรียกอีกหลายเสียงปะปนกันไปจนเขารู้สึกกลัวและสับสนไปหมดไม่เอาอย่าเข้ามาเขาร้องโวยวายออกมาด้วยความกลัวสุดขีดและนึกขึ้นได้ว่ามีพระองค์เล็กๆที่พ่อให้ห้อยเอาไว้อยู่ที่คอเลยกำเอาไว้ในมือแน่นเพื่อป้องกันพวกผีให้ออกไปห่างๆคุณกิตก็ไม่เข้าใจว่าผีพวกนี้เป็นใครและต้องการอะไรจากเขากันแน่เขาไม่รู้ว่าขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำนั้นนานแค่ไหนแต่ตอนที่ได้ยินเสียงของพ่อมาเรียกคุณกิตก็รีบเปิดประตูออกไปแล้วกอดพ่อร้องห่มร้องไห้เป็นการใหญ่
พ่อของเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากและพยายามจะถามว่าเป็นอะไรตอนนั้นคุณกิตบอกว่าตัวเองพูดเป็นอยู่แค่ประโยคเดียวว่าเจอผีไม่ไหวแล้วและอยากจะกลับบ้านซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนี้พ่อเห็นท่าไม่ดีก็เลยพาคุณกิตไปที่หน้างานด้วยตั้งแต่วันนั้นเนื่องจากงานยังไม่เสร็จและต้องทำธุระต่อไปอีก2 วันเลยจะยังพากลับบ้านไม่ได้ซึ่งในทีแรกก็วางแผนจะเที่ยวกันต่อด้วยหลังจากจบงานแต่ดูท่าคุณกิตที่กำลังจิตตกแบบนี้ทั้งพ่อและแม่ก็ตัดสินใจว่าหลังจากจบงานแล้วก็จะกลับบ้านกันเลยทันทีพอถึงช่วงหัวค่ำแม่เลยมาอยู่เป็นเพื่อนคุณกิตแทนที่บ้านส่วนพ่อยังคงทำงานอยู่ที่ลานจัดงานของอำเภอตอนที่แม่อาบน้ำคุณกิตเลยไปนั่งอยู่ในห้องพระแทนเพราะเชื่อว่าสิ่งร้ายๆหรือพวกผีจะตามเข้ามาไม่ได้ที่บ้านหลังนี้มีห้องพระอยู่ติดกับห้องนอนซึ่งก็มีพระพุทธรูปอยู่3 องค์คุณกิตเลยนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องพระในระหว่างที่รอแม่ออกมาจากห้องน้ำแต่เขากลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหล่นลงกับพื้นในห้องพระนั่นพอมองดูก็เห็นเหมือนจะเป็นกุญแจที่หล่นลงมาแบบไม่มีปี่ไม่มีคลุยใกล้กับจุดที่กุญแจหล่นลงมาก็เห็นเป็นกล่องไม้อะไรบางอย่างถูกล็อกกุญแจเอาไว้อยู่คุณกิตเล่าว่าในตอนนั้นกลัวก็กลัวแต่ก็อยากรู้เลยลองไขกุญแจเปิดเข้าไปดูข้างในกล่องมีสมุดเล่มเล็กๆที่ดูเก่าและเปื่อยเหมือนพร้อมจะฉีกขาดอยู่ตลอดเวลาข้างในสมุดเป็นกระดาษสีน้ำตาลสอดเอาไว้และมีข้อความที่เขียนเป็นตัวอักษรยึกยือเต็มไปหมดแบบครบถ้วนบ้างและขาดหายไปบ้างซึ่งพออ่านแล้วจับใจความมันก็เหมือนเป็นการบันทึกข้อมูลรักษาโรคต่างๆของคนไข้ที่บ้านหลังนี้แถมยังมีพูดถึงเด็กชายที่ตาบอดชายแก่ที่ปวดหลังแบบไม่ทราบสาเหตุผู้หญิงที่มีเนื้องอกตรงสะโพกและยังมีอีกหลายต่อหลายคนที่ถูกขีดค่าด้วยคำว่าตายเอาไว้ทีแรกคุณกิตคิดว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลของชุมชนแต่นอกจากข้อความในสมุดบันทึกก็มีรูปถ่ายขาวดำซ่อนอยู่ในกล่องอีกมันเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังรักษาคนไข้เมื่อเพ่งมองดูดีๆจึงเห็นว่าคนไข้ในรูปคือเด็กผู้ชายคนเดียวกับวิญญาณเด็กที่มาปลุกคุณกิตอยู่หน้าทีวีในวันนั้นไม่มีผิดพอแม่ออกจากห้องน้ำมาเขาเลยเอาของที่เจอไปให้แม่ดูแล้วเล่าให้แม่ฟังว่าเขาได้เจอผีในรูปนี้ถึง3 ตนและใครที่มารักษาอาการกับที่นี่เป็นต้องตายกันหมดแม่เห็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องตกใจเมื่อลองอ่านข้อความดูแล้วถึงได้รู้ว่าที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลรักษาคนไข้อย่างที่คุณกิตคิดแต่มันเป็นเหมือนบ้านของแม่หมอคนหนึ่งที่อุปโลกว่าตัวเองมีวิชารักษาคนที่เจ็บป่วยให้หายได้โดยไม่ต้องพึ่งยาหมอซึ่งตามที่บันทึกเอาไว้ในสมุดก็เป็นการเขียนจดบันทึกอาการต่างๆของคนไข้ที่มาทำการรักษาที่นี่ข้อความระบุถึงการรักษาต่างๆที่เขียนบันทึกเอาไว้ในนั้นมันเป็นการรักษาที่ไม่ใช่แบบแพทย์ปกติแต่เป็นการเอาสมุนไพรที่ต้มเองมาให้กินบ้างใช้น้ำลายของแม่หมอที่ผ่านวิชามาแล้วนำมาล้างแผลให้บ้างใช้ความเชื่อกับความงมงายของชาวบ้านเพื่อหลอกเอาเงินจนได้มามากมายซึ่งบันทึกนั้นก็จบลงตรงที่เรื่องของเด็กผู้ชายที่ไปเล่นซนปีนกำแพงแล้วตกลงมาจนถูกหินกระแทกเข้าเบ้าตาจนเกือบจะบอดและได้มารักษากับแม่หมอเจ้าของบ้านคนเก่าซึ่งแม่หมอก็ได้ทำการรักษาให้และมีรูปถ่ายที่ถ่ายเอาไว้แต่ไม่มีสรุปผลว่าเป็นยังไงต่อและบันทึกก็สิ้นสุดลงตรงนั้นคุณกิตกับแม่เลยรีบออกจากบ้านหลังนั้นมาด้วยกันจากทีแรกคุณกิตเล่าว่าแม่ไม่ได้เชื่อเรื่องที่เขาบอกเลยสักนิดแม่คิดว่าคุณกิตแค่คิดถึงบ้านเลยพยายามหาวิธีจะให้พากลับบ้านให้ได้จนมาเจอกับบันทึกที่มันตรงกับเรื่องที่คุณกิตเล่าแม่เลยไม่ได้ค้านอะไรอีกแต่ตอนที่กำลังออกมาจากบ้านนั้นก็เจอเข้ากับคุณยายคนหนึ่งที่เดินผ่านมาพอดีพอเห็นว่าคุณกิตกับแม่เดินออกมาจากบ้าน
แกเลยเดินเข้ามาทักถามว่ามาทำอะไรที่บ้านหลังนี้เพราะบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มาตั้งนานแล้วแม่ของคุณกิตเลยบอกกลับไปว่าครอบครัวของเรามาทำงานที่อยุธยาชั่วคราวแล้วเจ้าของที่ดินนี้ก็ยอมให้เช่าบ้านพักในระยะเวลาสั้นๆยายคนนั้นเลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นให้ฟังและบอกให้พวกเรารีบๆออกจากที่นี่จะดีกว่าเพราะมีคนตายอยู่ที่นี่หลายต่อหลายคนจากการรักษาของแม่หมอกำมะลอในบ้านหลังนั้นตอนที่ตำรวจรู้เรื่องและกำลังเดินทางมาเอาผิดคนที่เรียกตัวว่าแม่หมอก็ได้เก็บของหนีออกมาจากบ้านแล้วแต่ได้ยินมาว่าหลังจากหนีไปได้ไม่นานเท่าไหร่แกก็ฆ่าตัวตายเพราะถูกหลอกหลอนจากวิญญาณของคนที่ตัวเองไปรักษาแบบผิดๆจนถึงขั้นตายหลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็ร้างมานานจนล่าสุดก็เห็นว่ามีการทำความสะอาดเลยไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของที่ดินแต่เดิมหรือมีใครมาสวมรอยแอบอ้างมาประกาศขายหรือเปิดให้เช่าหรือเปล่าแถมบ้านหลังนี้ยังมีการทำพิธีไปแล้วหลายครั้งเพื่อปัดเป่าให้พวกวิญญาณทั้งหลายไปสู่สุคติแต่เหมือนว่าจิตยังคงผูกพันกับสถานที่ตายเลยไปเกิดกันไม่ได้คุณกิตในตอนนั้นเล่าว่าไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจบอกให้แม่เอากล่องที่มีเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปให้พระที่วัดแทนซึ่งมันก็น่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาได้เจอกับกล่องใบนี้สองแม่ลูกเลยเอากล่องไปให้กับพระที่วัดอยากให้ช่วยเผาทิ้งเพราะเชื่อว่าวิญญาณทั้งหลายอาจจะผูกติดกับเรื่องราวที่อยู่ในนี้เลยไปไหนไม่ได้สักทีหลังจากกล่องใบนั้นถูกเผาไปแล้วงานของรัฐที่พ่อจัดก็เสร็จสิ้นพอดีเลยเดินทางกลับไปที่บ้านเช่าหลังนั้นเพื่อเก็บข้าวของออกมาจากที่นั่นแม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพ่อฟังทั้งสามเลยออกมาจากบ้านในคืนนั้นทันทีไม่ได้รอให้ถึงเช้าตามที่ตกลงกันเอาไว้ในทีแรกและตอนที่นั่งรถออกมาจากบ้านคุณกิตได้หันไปมองบ้านหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้ายเขาเห็นเงาลางๆของเด็กคนเดิมยืนโบกมือและส่งยิ้มมาให้ขอบคุณหลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้ยินว่าบ้านหลังนั้นมีวิญญาณวนเวียนอยู่อีกเลยเหมือนว่าการที่ได้เผากล่องที่มีข้อมูลและรูปถ่ายของคนที่มารักษาตัวอยู่จะเป็นการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยและแม้เวลาจะผ่านไปหลาย10 ปีความเชื่อแปลกๆพวกนี้จะเลือนลางหายไปตามกาลเวลาแต่ในปัจจุบันก็ยังคงมีคนที่อุปโลกว่าตัวเองมีพลังสามารถรักษาคนป่วยได้โดยไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลอยู่ด้วยเช่นกัน